ซ่อม UPS ตัวนี้ที่มีปัญหาทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งหน้าจอดิสเพย์ไม่ติดอีกต่างหากแต่ว่าทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งมีไฟด้วย ต่อไฟยังมีไฟที่ไหนไฟจริงๆในนี้มีแบตเตอรี่อยู่ตัวหนึ่งสำหรับแบ็กอัพเขาเรียกว่า internal แบตเตอรี่แต่ว่าถอดออกแล้วจะต่อเป็นexternal แบตเตอรี่ก็คือต่อสายเนี่ยสายที่ว่าจะมาต่อกับแบตเตอรี่ข้างนอกเนี่ยเอาสายนี้ออกก่อนแล้วก็ถอดน็อตเมื่อถอดสายที่พันตัวมันเองแล้วตรงนี้ถอดได้ก็ต้องถอดเพื่อไม่ให้พัวพันกันเยอะแล้วก็ไปไว้ทางนู้นถอดน็อตนี่จะเป็นสายแบตเตอรี่แบบ modify เอาเป็น external ดันออกนี่เคี่ยวล็อกอยู่ป๊อกนะดูได้เสร็จมีสายโยงเชื่อมโยงจากนอนไอ้ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ internal เสร็จได้ทำการ modify เป็นexternal ก็คือเอารับแบตเตอรี่จากข้างนอกแล้วก็การดึงแบตเตอรี่ถ้าไฟดับก็ดึงจากข้างนอกเข้ามาโดยสายตัวนี้ที่ต่อกับแบตเตอรี่อยู่ก็มาจำสายให้ยาวขึ้นเพื่อลากออกไปข้างนอกนี่คือหน้าจอดิสเพย์เราแบตเตอรี่เข้าไปเพื่อเทสก็คือจะวัดก่อนว่าแบตเตอรี่มีไฟไหมโดยตั้งเล็งที่ไฟ AC DC แล้วก็วัดแบตเตอรี่ตรงนี้ใช้แบตลูกนี้ก่อนอื่นเรื่องวัดไฟก่อนว่ามีไฟว่าจะเป็นขั้วบวกตรงนี้จะเป็นขั้วลบจะมีบอกอยู่แล้วก็เอาสายสีแดงมาจิ้มขั้วบวกโวลต์มิเตอร์ดิจิตอลวัดบวกสายสีแดงก็จิ้มที่ขั้วบวกนี่คือบวกลบอ่านค่าออกมาได้ 12.50 ก็แสดงว่ามีไฟแต่ถ้าต่ำกว่า12โวลต์ก็จะไม่มีไฟแอมป์ก็จะไม่มีแอมป์มีไม่มีก็จะทดสอบได้ด้วยการจับช็อตวัดโวลต์เสร็จแล้วเราอยากจะรู้ว่าแบตมีไฟไม่มีไฟแต่ที่รู้ว่ามันมีไฟแต่นี่เป็นการทดสอบว่ามีไฟไม่มีไฟมีแอมป์ไหมถ้าช็อตเราต้องจับช็อตดูถ้ามีไฟมันก็จะสปาร์กโดยจับบวกกับลบมาแตะกันแบบเร็วๆก็จะรู้อย่างนี้ขั้วบวกกับขั้วลบแตะกันแสดงว่ามีแอมป์แต่ว่าไม่มากถ้ามีมากก็จะสปาร์กแรงแต่นี้ไม่ค่อยแรงก็แสดงว่าไม่ค่อยมีไฟเป็นไฟที่อ่อนมากแต่นี้เราจะลองมาใส่ใน UPS ดูทีนี้เรามาจำแบตโดยต่อขั้วนี่คือขั้วต่อแบตเตอรี่ external จะมีขั้วบวกขั้วลบสายสีแดงก็คือขั้วบวกสายสีน้ำเงินก็คือขั้วลบตอนนี้เราจะมาต่อแบตโดยต่อทีละขั้วตอนนี้เราจะมาคอนเน็กขั้วแบตโดยการต่อขั้วบวกนี่คือขั้วบวกเธอต้องไล่สายกลับไปว่ามันเป็นขั้วบวกจริงไหม
ฟึบสีเหลืองมาชนนี้ต่อผ่านรีซิสเตอร์เป็นตัว R เพื่อดรอปกระแสไม่ให้ไหลพรวดพลาดมาที่เส้นแดงแล้วไปที่ขั้วถูกต้องแล้วเราก็มาต่อที่ขั้วลบอีกชุดหนึ่งก็คือสายสีน้ำเงินแย่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตในส่วนนี้ข้างบนเพื่อให้เร็วก็ต้องใช้ไขควงขันให้แน่นเพื่อไม่ให้เกิดการสปาร์กและนี่เป็นการต่อชั่วคราวแต่ว่าถ้าต่อแบบจริงๆถาวรก็ต้องเก็บสายในส่วนนี้เพื่อไม่ให้มีสายลอกมาเสร็จทีนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเปิดหน้าจอดูโดยการกดตัวนี้นะครับกดแล้วไม่ทำงานแต่ทำงานเหมือนกันทำแล้วก็ดับคือแบตจะมีกระแสอยู่นิดหน่อยแล้วก็อาการเดิมก็คือจะติดอย่างนี้แต่ไม่โชว์ดิสเพย์จะขาวอย่างนี้แล้วก็ทำงานได้ใช้งานได้แต่ทีนี้ปัญหาก็คือจะมีบางช่วงจะดับไปเองอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็คือทำงานจ่ายไฟอยู่โดยแบตจากตัวนี้เป็น external ทีนี้เราจะมาวัดโวลต์ที่เอาท์พุตของแบตตัวนี้ไฟเอาท์พุตที่ออกมา220โวลต์โดยการตั้งเล้ง AC เปิดมากิ๊กหนึ่งก็จะเป็น DC อีกกิ๊กหนึ่งก็เป็น AC เอาสายจะได้กี่โวลต์ได้กี่โวลต์162โวลต์ AC ซึ่งออกมาแบบนี้น่าจะเป็นที่ว่าแบตอ่อน